ยังไม่ขึ้นนะรอสักครู่นะแป๊บเดียวนะมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้เนี่ยนะใครกำลังรับชมจุงดัง Eyes on You แฟนคอนให้กดมาว่าสนุกมากครับก็ให้พอสก่อนแล้วมาดูไลฟ์นี้ก่อนใช่ครับหรือว่าดูไปพร้อมกันเลยมีคนบอกสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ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 ทุกคนบอกมามีคนบอกมาแล้วครับโอเครอคนอีกสนุกมากทุกคนบอกสนุกมากแต่ว่าอ๋อคอนใช่ไหมสตรีมมิ่งอยู่แต่เราจะกลับมาพูดเรื่อง My Romance Scammer ของเรากันนะครับวันนี้เรา EP เท่าไหร่แล้วครับ EP 10ครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าก่อนไลฟ์ไปทำอะไรมาเล่าซิก่อนไลฟ์ไปทำอะไรมาครับไหนเล่าซิข้างหลังเลยไหมไม่ได้ข้างหลังเลยเดี๋ยวเดินเข้าไปแป๊บนึงมันต้องเปิดตัวแกรนหน่อยเมื่อกี้ก่อนไลฟ์พวกเราทุกคนเชียร์จุงดังอยู่เราดูไลฟ์สตรีมมิ่งเชียร์จุงดังกันอยู่ก็เราก็ถ่ายรีแอคชั่นตอนที่เหลือของ My Romance กันถูกต้องครับผมแล้วเราก็ได้ดูกันก่อนล่วงหน้าละว่ามันเป็นยังไงบ้างก็เรียกได้ว่าเนื้อหาทั้งในอาทิตย์นี้แล้วก็ในอาทิตย์หน้าเนี่ยค่อนข้างจะสนุกสุดๆหวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับก่อนที่เราจะอำลา My Romance Scammer อย่างถาวรรีบจังก็มันจะจบแล้วEP 10เราได้ใช่แล้วมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ปมหลายๆปมถูกคลายหรือว่ามีการเล่าถึงแบบว่าเรื่องราวที่ผ่านมาต่างๆว่ามันจะจบลงยังไงครับก็อยากให้เราใช่แล้วโอ้ยตื่นเต้น EP 10แล้วคืนนี้แต่อยากเห็นพี่ๆเขาทำท่าสปอย EP 10หน่อยได้ไหมได้สิโอ้ยEP 10เหรอEP 10นี่รู้นะนี่รู้ว่ามีอะไรบ้างEP 10ทำท่าสปอยนี่รู้ไหมว่า EP 10เกิดอะไรได้โอเคจุ๊บเหมียวไงจุ๊บเหมียวไม่เหมียวไม่มีมีด้วยเหรอไม่เหมียวไม่มีจุ๊บเหมียวจากไหนมาสปอยท่าสปอย EP 10ใน3 2 1ของยูคือทำอะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คือมีอาจจะมีน้ำตาในน้องคืนนี้ทีเหรอทีเก่าว่าขอโทษทีเซเว่นเมื่อกี้พี่มาทำอะไรเมื่อกี้มีความรักเหรอไม่น่ารักเฉยจูไหว้ทำไมจ๊ะขอขมาคนดูหรือคนข้างๆขอขมาคนข้างๆขอขมาคนข้างๆครับเป็นประมาณนี้ EP นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าใน EP แล้วเกิดอะไรขึ้นดีกว่าเรามารีแคปสำหรับคนที่ไม่รับชม EP 9เป็นไงบ้างครับมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างไหนลองแคชอัพให้ฟังหน่อยสิได้ครับผมในพาร์ทของยูนอตเนี่ยก็จะเป็นการที่โดนกงชวนไปฝึกงานที่เอ็มไทยซึ่งเป็นสิ่งที่นอตมันก็หนีมาทั้งชีวิตอะครับแล้วแบบว่าเหมือนก็โดนพวกโกแบบว่าเทสเบาๆรับน้องแบบมันเทสระบบว่าแบบว่าต้องเจออะไรบ้างแค่ไหนยังตอนนั้นพี่ยูไปฝึกงานแค่ไหนครับแผนกเด็กครับผมซึ่งเข้ากับพี่ยูมากเพราะพี่ยูชอบเด็กมากใช่แล้วจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันจะมีแบบว่าปุ่มให้คะแนนพนักงานแล้วเหมือนเราก็โดนแก้ว่ากดแบบว่าแบบทำงานแบบไม่ดีโดนแย่ถ้าเราโดนประเมินแย่ก็ไม่ผ่านใช่เอาโกงก็จะยิ่งแบบว่าไม่ยอมรับในตัวพวกเราเลยครับผมแล้วก็อาจจะมีคอนฟ lict กับเราว่าคนทำงานที่เดียวกันก็อาจจะทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันได้นะครับประมาณนี้ครับข้อมูลของชิ้นต่อไปก็จะเป็นตอนที่ไปเนี่ยชวนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอยากจะพาทีมไปหย่าให้ได้แล้วก็สุดท้ายก็ไปเคลียร์กันสุดท้ายคุณทีมเนี่ยเขาก็ยอมละแต่ว่าในเช้าวันที่ก่อนที่เราจะไปเคลียร์กันเนี่ยคุณทีมเขาก็ลื่นตะไคร่หัวแตกสุดท้ายก็เลยไม่ได้ไปหย่าก็ต้องไปโรงพยาบาลก่อนแต่สุดท้ายหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยคุณทีมเขาก็ยอมไปหย่าครับแล้วหย่าเสร็จเกิดอะไรขึ้นได้ข่าวว่าเฮียไปนี่หลุดไปเลยยาเสร็จคุณป่ายเขาก็ฟรีแล้วไงว่าเขาก็ไปปัดซ้ายปัดขวาหรือเปล่าเขาก็ไปหาเพื่อนใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆถึง3 คนเลยทีเดียวครับมีใครบ้างครับมีคนแรกจะเป็นม่อนคุณม่อนนี่เขาแบบว่าเขาขับรถมาเขาหล่อใจดีรับที่สำนักงานเขตเลยนะถูกต้องคือเพิ่งหย่าเสร็จปุ๊บรถคุณม่อนมาจอดสำนักงานเขตเลยซึ่งนึกในความเป็นจริงมันน่าจะตลกแบบทำไมให้ไปรับที่สำนักงานเขตเพิ่งหย่าไม่ให้ไปรับเลย
ใจทำด้วยอะไร แล้วพี่ชายคุณรู้สึกไงทำเนี้ย ส่วนไหนต้องถามเขาตามดูอยู่ในซีนตามดูอยู่ ผมไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคู่แข่งมาก เฮ้ย คนแรกอะไม่หวั่นคนสองนี่ยังไงอะ ไอเราก็มั่นซะด้วย คนสองเป็นเซฟหรือว่าเป็นอันก่อนนะ เป็นเซฟก่อน เซฟก่อน อ๋อเซฟเนี่ยในซีนเขาจะเป็นเขาเรียกว่าหนุ่มมือไว เรามีไปเดทกันแล้วก็คุณเซฟเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมือไวเขาถึงเนื้อถึงตัว ครับ มีจับแก้มคุณไปมีจับเอวคุณไปอันนี้คุณไปยังไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ มันเร็วไปเนาะ อันนี้เรียกได้ว่าเด็กน้อยเด็กน้อย มือใหม่ มือใหม่ คนที่สามนี่อันตราย ได้ข่าวในละพานเลยคนนี้ คนที่สามนี่อันตราย คนที่สามนี่ผมกลัวนะผมบอกเลย ตอนแรกคุณเจอคุณไปเขานัดเจอหนุ่มคนที่สามหนุ่มอันเนี่ยคุณไปไม่รู้นิสัยเป็นยังไงรู้แค่ว่าเขาหน้าตาดีคุณดีเรานัดเจอกันแล้วก็เนี่ยกำลังจะทักทายคุณอันกำลังจะเดินมาคุณอันเขาก็ไปเผลอชนใครไม่รู้ ใช่ครับโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจคนนั้นเขากำลังจะขอโทษคุณอันนี่ใส่ยับเลย ใส่ เขา เลย ไม่ก่อยเลย ใจร้อนอ่ะ ใจร้อนมาก เรียกว่าคนนั้นนี่เลือดกบปากไม่พอคุณไปเห็นปุ๊บคุณไปเห็นส่งไปดูคุณไปหนีคุณหันจะหันมาต่อยคุณไป จริงเหรอ ไอ้ไปมันก่อนไอ้ไปมานี่ เป็นคนเดียวที่เรียกไอ้ไป่ก่อนอากงด้วยซ้ำอ่ะ อันตรายนะครับ คนแบบนี้อันตรายมาก แล้วชีวิตไปทำไมมันน่าสงสารมันเจอแต่ละคนนะเจอสแกมเมอร์บ้างเจอนักเลงบ้างเจออะไรบ้างมันเป็น แล้ ยั ว งไง นี่ขนาดว่าบ้านเขาเนี่ยหาซินแสที่ดีที่สุดมา แสน แต่ว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยคือเรียกได้ว่าโอ้โหแต่ละคนหนักอ่ะ หรือว่าเขาต้องกลับไปหาคนเก่า ไม่ใช่ดาราติดฟ้าจอจาน กลับไปหน่อยประมาณนี้ใน EP ที่ 9 ครับผม ครับประมาณนี้ EP ที่ 9 ก็จบตรงนี้การว่าแบบว่ามีฉากเสียน้ำตา ครับ ก็เป็นการแบบว่าเดทกันแล้วก็เหมือนกับว่าไปเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยที่บ้านอ่ะไม่มีใครรักไปเลยไปไม่เหลือใครเลยยกเว้นทีมคนเดียวทีมก็บอกว่าทีมก็จะอยู่ให้ไปโกรธไปทั้งชีวิตแบบนี้แหละใช่แล้วเพลงวางใจก็ เฮียขอโทษนะแล้วกูกับเฮีย ไม่นี่ไปอยู่กับ ใช่ก็ ถ่ายแล้วไง ตอนเนี่ยอากงพากลับไปอยู่แล้วไงเนาะอากงให้อภัยแล้วแต่ว่าสุดท้ายเหลือเราที่แบบว่าลูกทีมคนเดียวไงเราก็ต้องไปกลับไปหาทีมแล้วก็ไปเคลียร์ใจกับทีม ครับ ประมาณนั้น แต่เรียกได้ว่า 9 EP ที่ผ่านมากระแสตอบรับเนี่ยดีมาก ดีมากครับ เราเนี่ยติดเทรนด์อันดับหนึ่งในหลายสถานที่ทั่วโลก ใช่ครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ขอขอบคุณแฟนจากทั่วโลกเลยที่ให้การสนับสนุนและการตอบรับที่ดีจากโอม Are you sleeping มีคนถามโอม Are you ทำอะไร sleeping ทำอะไร I'm alive โอเคให้ขอบคุณแฟนๆจากหลายที่ทั่วโลกหน่อยสิคุณโอม ครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆแบบเรียกได้ว่าเรามีความสุขมากกับการที่ได้เห็นแบบฟีดแบ็กจากทุกคนแล้วก็มีความสุขกับพวกเราครับผม ครับผม เจ๋งมากครับ ครับ แล้วก็น่าจะมี international fan ใช่ไหมครับ นะครับต้องจัดเลย พูดปากกับพูดไป Okay, without you guys, we can like come this far, and we appreciate everything. Thank you. Stay tuned for more like everything about Marvel Scam. Thank you. ครับ ก็วันนี้ EP 10ครับผม ครับผม สปอยนิดนึงไหม สับไปนิดนึง สปอยนิดนึงได้สปอยกันเลย อ๋อโอเค วันนี้มีอะไรบ้าง จริงๆใน EP 10เนี่ยจะเขาเรียกว่าจะเล่าถึงตัวละครไปในส่วนของพาร์ทครอบครัวเพราะว่ายังมีส่วนที่คาใจอยู่ว่าไปเรื่องไปกับครอบครัวเนี่ยจะยังไงต่อยังมีเล่าในส่วนนี้ ครับ ประมาณนั้นสปอยนิดนึงพอ ครับน้อยกับยูล่ะ น้องอยู่ถึงไหนแล้วนะตอนนี้ น้อยกับยูไงจะไป อยาก ฝึกงานหรือเปล่า พูดคืออย่างที่บอกครับผมเราอยู่ในช่วงฝึกงานนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการแบบว่าคบกันในบริษัทมีคนเลิกกันอะไรอย่าง เพิ่ม นี้นะ ค คว า รั ม บ สัมพันธ์ใน ก็จะเลิกกันวันนี้ก็ได้ ใช่แล้วก็สำหรับ เลย หรอ ช็อก เลิกกันอีกแล้ว สปอย กินข้าวเลย อะไร เลิกกันอีกแล้วเหรอ ก็เลยครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือตอนนี้นอตเองก็มีอีกปมหนึ่งคือเรื่องของที่การอยากให้อากงยอมรับสักทีนะครับเรื่องแบบว่าคือเขาออกมาเปิดร้านขนมเองแล้วอากงก็รู้สึกว่านอตก็ทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องมาพึ่งที่บ้านแต่ว่าเขาอาจจะพิสูจน์ตัวเองด้วยอะไรบางอย่างตรงนี้ก็แบบทำให้อากงเห็นว่าเขาทำอย่างเต็มที่เขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ครับ อืม ครับผม ครับ ฟังเรา ทีมป่ายล่ะ ยังไงแยกย้ายกันไปจะกลับมาไหม ก็พอเราได้เคลียร์ใจประมาณหนึ่งทีมเขาก็เรียกว่าเดินหน้าต่อ ครับ เดินหน้าต่อจะตามง้อไปให้ได้ อืม
ครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่า EP เนี้ย ถ้าทำสำเร็จไหมคือสิ่งเนี้ยทำมาประมาณ หลายแล้วตั้งแต่ 5-6 ตอนแล้ว ห้าตอน มาประมาณ 4-5 ตอนแล้ว จริง ประมาณ 4 EP แล้วที่เขาตาม ดูเชียร์จนเลิกเชียร์ เดี๋ยวเลย เชียร์แล้วเลิกเชียร์ละ EP นี้ไม่พลาดแน่นอน ครับ ต้องได้แล้ว EP นี้ EP เนี้ยไม่ได้ต้องได้ แต่ถ้า EP นี้ไม่ได้ก็ EP หน้าแน่นอน ได้หรอได้ EP หน้าไม่ได้ตอนจบอย่าพลาด ตอนจบพลาด ตอนจบอย่าพลาด ตอนจบเนี่ยไม่กี่ EP เร็วๆนี้เร็วนี้เลย นี้ตอนจบอย่าพลาด ครับเพราะว่าเราไม่มี 13 EP เรามี 12 EP ครับผม โอเคไปส่วนของคำถามจากทางบ้าน ครับผม ครับ แอบไปส่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอ้คุณไปส่องอะไรบ้างจ๊ะ ผมไปส่อง เขาถามว่าอะไรบ้างเขาถามจากทางบ้านเนี่ย เขาถามว่าทนายหายไปไหน รายงานตอน เขาถามทนายหายไปไหนไม่ได้ค่าตอนหลายตอนแล้วเนี่ย ได้ขายตอนนายนี่อยากให้พูดนะบางตอนเนี่ยมาแป๊บเดียวมีแวะมาฉีดเหมือนเขียนเพิ่มมีฉีดแล้วคือได้แค่ตอนเต็ม ใช่ ไม่ไหว้ผู้กำกับข้างหลังว่าพี่จะขอฝากยัด ขอ ไว้หน่อย โอเค ขอโทษนะ นิดนึง นิดนึง อืม อ่ะมีคำถามนะจากทางบ้านเขาถามมาว่าทำไมทีมถึงเพิ่งหางานทำคะถ้าทำตั้งแต่ต้นเรื่องน่าจะเรื่องน่าต้นเรื่องน่าจะรวยไปแล้วคำตอบนะคือทีมเนี่ยติดหนี้เยอะมาก หลักแบบเป็นเกือบ100 ล้าน แล้วคือทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยใช้หนี้ไม่หมดเขารู้เลยว่าเขาทำงานใช้หนี้ยังไง มันก็จะไม่หมดแน่นอนในชาติเนี้ยเขาเลยคิดว่าเขาต้องไปเป็นมิจฉาชีพเพราะเขาหลอกคนทีนึงเนี่ยเขาได้หลายล้านนะคุณ ต้องหาทางลัด ใช่เขาต้องหาทางลัดไม่งั้นเขาจะจ่ายหนี้ไม่หมดแล้วเขาไม่ยอมขายบ้านด้วยไงถ้าเขาขายบ้านเขาอาจจะใช้หนี้ได้เสร็จแล้วแต่เขาไม่ยอมขายบ้านเขาเลยเลือกทางที่ผิดครับ ครับก็เป็นช้อยที่ผิด พี่ไม่ยืมผมอะผมมี250 ล้านโอ้โหเงียบเลย ก็เพิ่งคืนเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ คืนไปแล้วจบ ต่อไป เรื่องต่อไป คำถามต่อไปนะ ถ้าชีวิตจริง เจอคนรักตัวเองโกรธเราจะมีวิธีง้อหรือคืนดียังไงครับผม อยากรู้แต่ละคนเอาของพี่โอมก่อนไหม ถ้าเกิดว่าโดนโกรธคุณจะง้อยังไงครับ ก็แสดงความจริงใจออกมาครับ เราคิดอะไรเนี่ยเราก็แบบเอาความจริงมาคุยกัน เพราะว่านี่ซะมากกว่า ถ้าเขาไม่รักในตัวเราเขาก็ไม่เป็นไรเราก็แค่แบบแยกย้าย มันสมมติสมมตินะสมมติว่าเป็นเรื่องโกรธที่คุณสมมติคุณละเลยเขาสมมติคุณแบบว่า คุณไม่ค่อยตอบไลน์เขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ ต้องโยงเข้าตัวเองเลย ไม่สุ คุณก็ไม่อ่าน ไม่อ่าน I have evidence ไม่ไปเลยครับ จริงเกินแก เอาไม่สมมติเป็นเรื่อง แค่เขามาด้านเลยคือหมายถึงว่าบางทีติดธุระหรืออะไรบ้างก็ต้องขอโทษด้วย คือบางอย่าง ก็ต้องขอโทษด้วย คุณ ก็คือคุณจะเลือกแบบว่าพูดตรงๆเพื่อ พูดตรงเลยมีอะไรเราคุยตรงๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม คุยเลยไหมล่ะ คุยเลยนี่ผมอยากรู้แล้วไงเนี่ยคือไม่ตอบไลน์เขา เอามาที่ปูนดีกว่า ง้อกันหรือยัง ไม่ได้โกรธแกล้งเขาเฉยเขาตอบก็ถ้าเป็นปูนแบบว่าง้อคนที่รักก็ถ้าเราทำอะไรผิดไปจริงๆก็คงต้องสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรพวกนั้นอีกอะไรครับแต่เพื่อให้เห็นว่าเรามีการแบบว่าพัฒนานะอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็พยายามคงดูเลิฟแรงเกรดเขาแล้วก็ทำสิ่งที่เขาชอบอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าทำอีก อะไรนะ ถ้าทำอีก หมายความว่าไง ถ้าทำ อยากให้มี ถ้า อี ก็อยากให้มีครั้งที่ ถ้า 3 ทำอีก ครั้งที่ 4นี่ไม่ควรแล้วพอพี่ ถ้าเป็นผมใช่ไหม มา ก็ถ้าเราผิดเราก็ต้องขอโทษเขาอย่างจริงใจนะครับแสดงให้เขารู้ว่าเรารู้สึกผิดจริงๆเราพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเราพร้อมที่จะแก้ไขนะครับก็แสดงให้เขาเห็นว่าเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสุดท้ายเขาก็ได้ใจอ่อน แล้วเราครับพี่ทิพย์ ผมจูก็ง้อผมจูก็ง้อตื้อเท่านั้นที่ของโลกเราก็ง้อตื้อเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาขี้เกียจคุยกับเราละ เขายอมไหม เขายอมแล้วเขาหายงอนแล้วเพราะว่าเขาขี้เกียจคุยกับเราแล้วเดี๋ยวเขาหาย อีหยังวะ ที่ง้อของแต่ละคนนะค ครั รับ ไปคำถามถัดไป ระหว่างเช็คก่อนรักกับรักก่อนเช็คเรื่องแบบไหนครับ เช็คอะไรครับ นี่คือแบบเช็คอะไรไม่รู้ แต่ถือว่าเช็คโปรไฟ เหมือน ล์ กับเรื่องนี้ไงจะได้ไม่โดนหลอก รักหรือรักก่อนแล้วค่อยเช็คโปร ต้อง ไฟล์ เช็คก่อนสิครับผม ใช่ไหมเช็คก่อน มีใครรักก่อนเช็คไหมไม่น่ามี เฮ้ยบางทีแบบว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเราสปาร์คดังโหนสลิงดังโหนสลิงดังลูก โอ๊ยไม่น่าเชื่อมันดูจอสองจอบอก คือตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยยังไม่รู้นะว่าเราทำอะไร
คือระหว่างที่เราไลฟ์อยู่หน้าจอเนี่ยข้างหลังเราสนับสนุนเด็กๆของบ้านเรา เรา เรา เข้า ทำ ใจเป็นเข้าใจ เพราะวันนี้พวกเรา4คนติดภารกิจไม่สามารถที่จะไปดูจุงดังได้ เราเปิดไลฟ์สตรีมมิ่งจุงดัง I saw you fan con ไว้ข้างหลังแล้วตอนนี้ดังขึ้นสลิงเรียบร้อยแล้วครับเพราะเขาทำมิชชั่นกันอยู่รักก่อนเช็คหรือเช็คก่อนรัก มันมีคนจริงๆแบบว่าแค่ คุยถูก คุยถูก ใช่ คอก็คบกันเลยแล้วค่อยไปรู้ที่หลังว่าอ้าว อาจจะแบบรู้แบ็คกราวด์เขาที่หลังหรืออะไรอย่างนี้ อะไรประมาณนั้น อย่างบางเรื่องมันก็เช็คยากนะสมมติเราจะรู้แบบว่าประวัติชีวิตเขาที่ผ่านมาเงี้ยบางเรื่องก็อาจจะแบบว่าผมให้รักก่อนเช็คก็ได้ครับเพราะว่า จริงเหรอ คือโอเคมันต้องเช็คคร่าวๆรู้ลักษณะนิสัยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าไปเช็คแบบนึกออกว่ามันจะมีคนที่เช็คทุกอย่าง สื่อบอสื่อ สื่ออย่างขอยกตัวอย่างแบบว่าเพื่อนบุญนิดนึงแบบเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนมัธยมไม่พูดชื่อโทษนะเพื่อนเป็นเพื่อนย่อเป็นว่าเหมือนเขาอะมันเป็นเพื่อนนอกวงการอธิบายชื่อไปก็ไม่รู้เป็นเพื่อนมัธยมปูนครับแบบว่าเคยจะคุยกับคนนึงแล้วเขาอะแล้วเพื่อนปูนอะมันรู้ว่ามันโดนเช็คประวัติมันกลายเป็นไม่รักนะหมายถึงมันรู้สึกว่าคือหมายถึงมันฟีลแบบว่าบ้านฉันรวยไหมบ้านฉันแบบทำอะไรพ่อแม่ทำอะไรหรือแบบว่าสูงเท่าไหร่คือบางคนผมรู้สึกว่ากับบางคนเราไม่ต้องเช็คลึกก็ได้แต่พอเพื่อนของคนนี้โดนเช็คมันกลายเป็นว่าไม่คุยกับคนคนนั้นต่อเลยนะแบบบางทีแบบบางคนมันจะเป็นฟีลแบบไม่สีเขียว มันจะรู้สึกแบบทำไมไม่มั่นใจ เรารู้สึกว่าเขาจะแบบ ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันไม่ดีหรออะไรในสิ่งที่คนอื่นเห็นงั้นเราก็ต้องเช็คโดยที่ให้เขาไม่รู้ก็เช็คโดยที่เขาไม่รู้แล้วค่อย เช็คนิดเดียวเช็คนิดเดียว แต่มันคือเรื่องทั่วไปนะการเช็คก่อนแต่อาจจะไม่ลึก อาจจะเช็คนิดหน่อย แต่ละคนนะ เพราะว่าเช็คของผมว่าเรียนรู้กันไปก็เหมือนการเช็คไปแล้วในตัวคืออยู่กันไปทุกวันเราจะรู้นิสัยใจคอแล้ว เช็ค แต่ ไป คุณ รักไป จะเช็คประวัติก่อนไหม ไม่ทีเขาเช็คไปรักไปเลย เช็คไปรับไปใช่ประมาณนั้นไม่มีใครตอบไปช้อยเลย ไม่มันก็เหมือนประมาณนั้นเหมือนการเรียนรู้พฤติกรรมเรียนรู้ทุกอย่างว่าเข้ากันได้ไหมหรืออะไรการเช็คไปในตัวทั้งคู่ด้วยเราก็เช็คทั้งคู่ว่าเราเข้าได้ไหมใช่ผมก็เช็คคร่าวๆแล้วกันเช็คคร่าวๆ เช็คแต่เขาไม่รู้ เช็คแต่เขาไม่รู้ไม่เช็คนิดหน่อยให้เรารู้จักเขาคร่าวๆเขาเป็นใครมาจากไหนอาจจะต้องไม่ต้องอาจจะต้องลึกขนาดนั้นเพราะไม่งั้นเขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ ปกติไม่เช็คนะรู้สึกว่าถ้านิสัยดีอ่ะโปรไฟล์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าโปรไฟล์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมติเขานิสัยดีมีทัศนคติที่ดีมีความคิดที่ดีมีอัธยาศัยที่ดีแสดงว่าเขาจะเป็นแบบไหนก็ได้ก็โอเคหมด ถ้าเขาเพิ่งแหกคุกออกมา แต่ถ้าเขาอัธยาศัยดี ได้นะ เขาอาจจะปรับตัวแล้วในคุกเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ดีด้วย เป็นคนแบบแบ่งปัน ไม่เขาก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ดีพอเขาเข้าคุกปุ๊บแล้วเขาแบบว่าเรียนรู้เขาออกมาเขาอัธยาศัยดีมองโลกในแง่ดีใช่เขาอาจจะติดข้อหาแบบโดนใส่ร้ายเขาอาจจะโดนใส่ร้ายคนให้โอกาสคนใช่ให้โอกาส เห็นด้วย ถ้าเขาดีกับเราแล้วเขาก็ดีกับคนอื่นแล้วเขามีโลก2 ใบล่ะถ้าเขาดีกับเราแล้วเขาดีกับคนอื่นแล้วเขามีโลก2 ใบเหรออันเนี้ยมันแล้วแต่แบบว่านี่นะบางคนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าระหว่างที่เขามีเราอยู่ด้วย คือถ้าอุปนิสัยเนี่ยนะคนเจ้าชู้เนี่ยจะมองไม่ยากคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะมีแบบว่าวิธีการพูดแบบให้คนหลงเสน่ห์ได้ง่ายเราก็หลงเสน่ห์กันนะเราก็พูดให้คนหลงเสน่ห์กันเราจะชูเนี่ยอะไรของมึง นั่นแหละครับการลงทุน จริง การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับความรักก็เช่นกันครับผมอยากรักก็ต้องลองเสี่ยงเนาะ ใช่ครับเนี่ยขึ้นตรงนี้เลย เขาบอกว่า EP 10 ขอ3 คำครับ เล่นอะไรล่ะคุณจะ EP 10 ขอ3 คำ13 คำใช่ไม่3 คำใช่เขาทวนอยู่มีมีจะสปอยไหมไม่หรอกลองพูดไป ไม่ ก่อน นี่ก็ไม่รู้หรอกพูดก่อน เคลียร์อันหนึ่งครับเคลียร์ผมไม่สนรวบน้ำตาแตก น้ำตาแตก ผมผ่านโปรแน่ผ่านโปรแน่ไงโปรโมชั่นที่แบบโอเคผ่านโปรนะผ่านโปรมันอารมณ์เหมือนฝึกงานอ่ะฝึกงานผ่านโปรครับโอเคไปจูเนี่ยให้ได้รักนี่มาล้มแชมป์วางใจหลังจากนี้ทุกซีนสำคัญโอ้ยฉันอยากเจอเลยไหมจะต้องอยู่ใช่
ครับ ใกล้จะจบแล้วพี่จูกับพี่โอมรู้สึกว่าตัวละคร อันนี้ดีกว่ามาร์คกับปูรู้สึกว่าตัวละครที่ได้เล่น อ้าว ได้เรียนรู้หรือ ไม่ถามพี่ละ ไอ้เขาถามอันนี้มาก่อน อ๋อโอเคโอเค อ่านข้าม โอเคโอเค บอกว่ามาร์คกับปูเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครที่ตัวเองเล่นเนี่ยได้เรียนรู้จากบทเรียนอะไรหรือการโดนหลอกอะไรบ้าง อืม คุณป่ายเหรอจริงๆก็โอ้คุณป่ายโดนค่อนข้างหนักนะไม่ใช่ ครับ แค่เรื่องของการหลอกเป็นทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ของทุกๆอย่างความรักก็ด้วยจริงๆคุณป่ายเรียนรู้ค่อนข้างเยอะ อืม แล้วก็หวังว่าคุณป่ายเขาจะไม่ผิดพลาดเหมือนเดิมอีกนะแต่ของผมคิดว่าเขาได้เรียนรู้อะไรพอสมควรแล้วสำหรับป่ายนะครับ อืม น้อย สำหรับนอนรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งถ้าเป็นเพื่อนนอนจะเตือนว่าแบบว่าอย่าใช้แต่หัวใจใช้แบบเหตุผลบ้างบางทีเขาแค่แบบว่าใช้ความรู้สึกเยอะเกินแล้วมันใช้กับชีวิตจริงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าคนแบบน้อยไม่หาได้ยากมากๆที่โอเคเขาเป็นผ้าขาวที่แบบดีแหละ มันทำให้โลกดีขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าหลายครั้งตัวเขาเองนี่แหละที่ถ้าเจอคนไม่ดีเขาเองก็จะกลายเป็นเหยื่อได้ก็ห่วงครับใช้เหตุผลด้วยค แล้ รับ วก็เขาเขียนตัวว่าแล้วพี่จูกับพี่โอมรู้สึกว่าทีมกับยูได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ อืม เพราะว่าทีมเนี่ยได้เรียนรู้เยอะเลย อืม ว่าบางทีแล้วเนี่ยคือถึงแบบว่าเรามีเจตนาที่ดี แต่ถ้าวิธีการเรามันไม่ดีเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น อืม คือถ้าสมมติเรารักเขาเนี่ยเราถึงเราไม่ได้หลอกอะไรเขาแต่ถ้าเราเจตนาที่จะเข้าหาเขาแบบผิดๆเนี่ย มันก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงได้ ใช่คิดเหมือนกันเช่นเดียวกันเพราะว่าทุกอย่างมันมีบทเรียน ไม่ว่าเราจะทำดีให้ตายย้อนหลังยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วผิดกับถูกมันแยกกันมันแบบนึกออกไหมครับมันแก้วมันแตกเราไม่สามารถประกอบให้มันเหมือนเดิมได้ นอกจากไปหลอกมันแล้วก็มาทำใหม่ซึ่งมันก็จะมีรอยร้าวอยู่ ไม่หลอกใหม่ไม่มีแล้ว ก็หลอก ใหม่สร้างใหม่ไม่เหลืออะไร คือคำคมเลยนะ แก้วมันแตกไปแล้วไม่สามารถกำลังมาได้โอมชิติวัฒน์2026 ไม่สุดท้ายมีก็ยกเว้นเราเอาไปหลอกใหม่ อ่ะโยเว้นเราเอาไปหลอกใหม่หรืออะไรก็ตาม พี่ทิมไงตอนนั้นพี่ทิมกำลังเอาแก้วไปนั้นอ่ะเอาเศษแก้วเอามาละลายแล้วกำลังจะหลอก ไม่กูมีตังค์กูซื้อ ซื้อแก้วใหม่ ไม่รวยอ่ะ ยัง โอเค เดี๋ยวกูซื้อให้เดี๋ยวกู โอเค ซื้อ ข ให้ อบคุณมากพี่ ครับผม ครับ ถ้าวันนั้นดัดฟ้าทีมเดี๋ยวหนึ่งขออ่านมาหนึ่งนะ ไหนดูซิมาไหนข้อไหน อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าวันนั้นที่ดาดฟ้าทีมเข้าไปเขาเห็นไปในตัวตนที่แท้จริงเข้าไปหาไปด้วยตัวตนที่แท้จริงเป็นสถาปนิกหนุ่มธรรมดา ไม่ได้ตั้งใจเข้ามาหลอกอะไรไปคิดว่าตัวเองยังจะตก อ๋อน่าจะหมายถึงน่าจะเป็นใน ถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปเจอ จะเป็นที่สวนที่สวน อุ้ยคำถาม ที่ห้างว่าหมายถึงว่าถ้าไปเจอทีมโดยที่ทีมเป็นทีมจริงๆใช่ไหมเป็นสถาปนิกเป็นคนธรรมดาโอ้น่าสนใจนะคำถามนี้ ไม่แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าทีมตัวจริงอะเขาไม่ได้เป็นคนสุภาพหรือเป็นคนน่ารักอะไรนะเขาก็เป็นคนแบบว่าเขาเป็นแบบเป็นคนหัวร้อนอารมณ์ร้อนค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วก็พูดจาแบบขวานผ่าซากนิดหน่อย เอาแต่ใจตัวเองอยู่ ใช่ ประมาณหนึ่ง คุณว่าไงอะคุณรับได้ปะล่ะ ถ้าคุณไปเจอคนแบบนั้น ตั้งแต่ first impression อะ ถ้า first impression ใช่ไหม อืม คิดว่าคุณไปน่าจะไม่ตกหลุมรักทีมแน่นอน แต่ว่าถ้าทีมเขาลองพยายามค่ะเขาบอกว่าเขาตามตื้อตามจีบไปแสดงให้ไปรู้จริงๆว่าเนี่ยเขารักไปจริง อืม สุดท้ายคุณไปก็น่าจะชอบทีม แต่ถ้าคำถามเขาถามว่าในตอนที่เป็น first impression จะมีคิดว่าไปคงไม่สนใจ ต้องใช้เวลาครับผม อะไรต่อ ถ้าตัวละครในเรื่องต้องเปิดคอร์สสอน สอน ห ห ล ล อ อก ก แล้วตั้งชื่อคอร์สว่าอะไรทีมกับยูครับจะตั้งชื่อคอร์สว่าอะไรครับ ไปทุกคนเลยทุกคนเลย อ่ะทุกคนเลยหรือเป็นของแต่ละคนเลย ผมไปนะไม่ต้องสอนหลอก เออเออ สอนด้วย สอนไม่โดนหลอก สอนตัวเอง ไม่ ก่ ได้ อน เลย อ่า เรามาเรียงลำดับไหมว่าคอร์สใครจะขายดีสุดใน4 คน ไป นอน ไปนี่ขายไม่ออกอ่ะบอกเลย เฮ้ยแต่นี่ว่ามีโลกว่านั้นนี่ว่านอตโลกว่านั้นอาจจะเท่ากัน หนักพอกัน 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 มีทีมก็น่าจะ ทีมน่าจะขายดี ดีสุด หลอก ของยูนี่อาจจะเป็น เป็นภาวะจำยอมที่ เป็นเล่มที่ แบบว่าแจกฟรีได้ทริกอะได้อะไรในงานหนังสืออะไรอย่างเงี้ย คอร์สหลอกคนฉบับคนจริงใจอย่างเงี้ย ได้ คอร์สส่งนี่ได้นะมองอยู่ คอร์สแกมเมอร์อินเตอร์มีเดียตอินเตอร์มีเดียตสแกมเมอร์ ระดับแบบ ได้อยู่ ขาด มีคำถามอยู่ไหมคำถามหมดแล้วหรอ คำถามใช่หมดแล้วครับ อ๋อคำถามหมดแล้ว อ่านคอมเมนต์ใน X ใน นะ ยังไงในคุณอามจะถามอะไรไหนลองถามเราสิ ไม่อยากถาม อ้าว คำถามจากทางบ้านมีไหมครับ เ
ลิสต์ให้ คุณคำถามจากทางบ้าน คำถามจากทีมงาน ไม่มีนะ นะคะ ถ้างั้นผมคิดคำถามให้ อ๋อ ได้เลย คิดคำถามให้ ตอบเอง หรือเป็นแฟนทางไลฟ์เนี่ยสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้นะว่ามีอะไรจะถามเราหรือเปล่า พิมพ์มาใน hashtag my romance scammer EP 10ตอนนี้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่าน ใช่ครับ คุณจะถามอะไร คิดว่าสมมติมีอีกมัลติเวิร์สหนึ่งที่ทุกคนในนี้ไม่เจอกันเลยคิดว่าทุกคนจะทำอาชีพอะไรกันที่เหมาะกับนิสัยตัวละคร แบบจริง ๆ ที่ไม่มีการสแกมเกิดขึ้น ยังไงนะ คิดว่าตัวละครของคุณเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรแบบว่าถ้าแบบว่า ผมว่าตัวละครเขาเหมาะ ถ้าไปนะไปเหมาะแล้วที่จะเป็นทำงานในด้าน บริษัทเราเป็นซีอีโอหรอ เขาเหมาะเขาเก่งในเรื่องงานบริหารผมว่าเขาเหมาะแล้วสำหรับไปนะ ผมว่าทีมน่าจะขายบะหมี่เก่ง หรอ เขาดูเป็นคนแบบว่าเขาดูเป็นคนที่เปิดสูตรร้านบะหมี่แล้วก็แบบว่าชอบบ่นตอนเช้าเฮ้ยกินก็กินไม่กินก็ออกไปอะไรเงี้ยแล้วคนก็จะถ่ายลงแอปพลิเคชันดังแล้วก็ไวรัลแล้วคนก็มากินเยอะมากแล้วก็บ่นทั้งวันแล้วก็บ่นฟิลนี้เลย ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะโอเคอ่ะน็อต น่าจะเป็นครัวอนุบาลครับดูแบบเหมาะกับน็อตดีอ่ะแบบว่าดูแบบว่าจะเด็กๆจะชอบ แต่ก็จะสอนงงๆนิดหน่อยอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าแบบถ้าไม่ได้มาเจอเรื่องแบบนี้น็อตคงอาจจะได้ไปทำอาชีพที่อยากทำพี่อยู่อ่ะ เป็นผู้ช่วยครูอนุบาลครับ ผู้ช่วยครูอนุบาล เอาแบบไม่ได้เจอกันดีว่าที่บอกว่าเจอกันอ่ะอยู่เหรอ ไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว เพราะว่า เหมือนเดิม ใช่ เพราะว่าเขาทำอยู่แล้ว ไม่ใช่ทำอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงตอนนั้นอยู่ในร้านด้วยทำทุกอย่างเป็นบัญชีด้วยเป็นอะไรด้วยใช่แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตเป็นคนแบบเป็นคอน ตอ เสิ น ร์ต ไหนร้านทีมเหรอ ไปร้านทีมทุกทีก็ได้ โดนด่าทั้งวัน ดีชอบโดนด่าชอบโดนชูด่าน้ำมันดิ คือรับเรื่องไหม รับชอบอยู่แล้วคนอย่างเงี้ย นั่นแหละ เริ่ม ย้อนกลับไปเรื่อง first impression ของป่ายนะที่ตอบไปเมื่อกี้นั้นมีคนบอกว่า แต่เชื่อว่าถ้าทีมป่ายเจอกันครั้งแรกด้วยทีมตัวตนจริงก็อาจจะสนอยู่ดีเพราะใหญ่คือลูกมองว่าคนนี้หล่อคุณคิดเห็นยังไง ยังไง คุณมองเขาว่าหล่อไหมในเรื่อง เขาคุณโอ้ไปนี่ตอนที่เจอทีมครั้งแรกความหล่อเขาเตะตา เลยทำให้ไปเนี่ยเดินเข้าไปคุยกับทีมก่อนด้วยซ้ำใช่ไหมเดินเข้าไปก่อนด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเป็นทีมที่เป็นทีมจริงๆใช่ไหมที่เป็นคนที่แบบว่าหัวร้อน แต่เขาก็ยังหล่ออยู่ดีใช่ไหมคุณไปก็อาจจะสนใจทีม แต่ว่าถ้าเกิดว่าทีมแสดงนิสัยที่แบบว่า เป็นคนหัวร้อนเป็นคนใจร้อนออกมาเนี่ยไปก็อาจจะยังไม่ชอบอยู่ดี ถึงแม้ว่าเขาจะหล่อมา ดูง่ายๆดูจาก นั่น ใช่ แต่ว่าทีมตัวจริงอาจจะไม่ได้ขนาดไปไม่ได้ขนาดอัน อ๋อ อาจจะไม่แบบว่า อาจจะไม่แบบว่าเดินโดนชนแล้วเดินชนแล้วแบบว่ากระทืบเขาใช่ไหมไม่น่ามีคนแบบนั้นจริงๆ มีคำถามเดี๋ยวได้คำถามจากทางบ้านเลยนะ ครับ คิดยังไงกับคำว่าการลบไม่ได้ช่วยให้ลืม แล้วถ้ามันลืมไม่ได้ เราจะมีวิธีจัดการกับมันยังไง ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ยิง แล้วถ้าลบไม่ได้จะอะไรนะ แต่ถ้ามันลืมไม่ได้ เรา จะลบยังไง มันช่วยให้ลบยังไงอะถ้าลืมไม่ได้ เราถ้าเราลืมไม่ได้จริงๆเราจะมีวิธีการยังไงให้แบบว่าไปจำเรื่องนั้นไม่ได้แล้ว คือรู้สึกนะนี่นะเคยดูจำไม่ได้ว่าหนังเรื่องอะไรนะเคยมีทฤษฎีนี้เขาบอกว่า ถ้าสมมติเราทำผิด1 ครั้ง บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องทำดีอีก100 ครั้ง เพื่อที่ทำแต่ว่าความผิดนั้นมันจะไม่หายไป แต่มันจะเบาลงเพราะเรามีความดีอีกร้อยครั้งเพื่อมาทดแทนสิ่งที่มันแย่ครั้งหนึ่ง เอาจริงๆนี่ว่าก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะต้องแบบว่าพยายามปรับความคิดแล้วก็ทำเรื่องดีๆแทนอย่างที่พี่จูบอกเพราะว่าแบบวันเวลาช่วยให้มันแบบว่าเบาลงความแบบรู้สึกแบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลา ใช้เวลา มันจะอยู่กับเราตลอดไปใช่ครับแต่ว่าก็ผมคิดว่ามันก็ต้องใช้ความดีลบล้างแหละแต่ว่าลบล้างมันไม่ได้แน่นอนใช่ครับ ถ้าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองเป็นนิยายเรื่องหนึ่ง คิดว่าจะเป็นเรื่องประมาณไหน นารูโตะ ทำไมครับมีคาถา มีขนาด และคิดว่า หรือคุณ ตอนนี้ เรียกว่า ชีวิตดำเนินไปถึงช่วงไหนของนิยายแล้ว ใหญ่เรื่องนึงหรอ นิยายเรื่องนั้นบอกแนวไหนคอมเมดี้ผจญภัยต่างโลก สารคดี อินเดียนาโจนส์เหรอ เหรอ
เป็นไง ผจญภัยไง แนวผจญภัยเหรอแล้วตอนนี้ถึงช่วงไหนแล้ว เป็นด้วย ตอนนี้เป็นทาซานอยู่ ในเดียน่าโจมีทาซานเนี่ย ก็ชอบล้อคู่เป็นทาซานเลยว่ะ สมมติว่าเนี่ยชีวิตมึงคือหนังสืออินเดียนาโจน เออ ตอนนี้เนี่ยอินเดียนาโจนล่าสมบัติใช่ไหม ใช่ มึงเจอสมบัติยัง ยัง เอ้ยยังไม่เจอสมบัติอีกเหรอ เจอสมบัติระหว่างทางไปเรื่อย อ่า ๆ เจอสิ่ง เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อย เก็บ ถ้าในกรณีนี้เนี่ยเปรียบเทียบเป็นปูนเนี่ยผมเป็นสมบัติแค่ชิ้นเดียวของพี่ เฮ้ย สมบัติชิ้นเดียวเลยพี่บอกอยู่ว่า แม่ เรา it's her เหมือนการใช้ชีวิตอะเราแบบเก็บสมบัติเก็บสิ่งที่ดีมาเรื่อยๆรู้แล้วเก็บแบบเก็บพร้อมรอมริดอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นประสบการณ์ที่จนทำให้คนทุกคนเราเป็นมนุษย์ได้ด้วยดีว่า ครับผม ๆคือเดียน่าโจนะ อินเดียนาโจน ผจญภัยต่อไปยัน อืม สิ้นชีพ ยังสิ้นชีพ สิ้นชีพ อะไรวะ ฝ่ายต่อไปต่อ เป็น ผมว่านารูโตะครับมันเด้งขึ้นมาแรก ทำไม ชอบกีฬามิน แค่นั้นเลย โห ก็ โห จริงเหรอเพื่อน ถ้าจริงๆถ้าพูดจริงผมว่ามันก็มีความเหมือนตรงที่แบบว่า มันก็มีคนหลาย ๆ แบบในเรื่องใช่ไหมเราก็คือเราก็เจอเพื่อนหลาย ๆ แบบสังคมเรามากขึ้น มามีแบบว่าทำงานที่ GMTV ด้วย แล้ว ที่มหา เจ ลัย อซาสึเกะยัง มีซาสึเกะแล้วดิโอ้ นี่ทะเลาะกับซาสึเกะเลยกัน เนี่ยนะ เขาทะเลาะกันเขามีทะเลาะกันแล้ว เรา แย แย ก ก กั กัน น ด้วย ง้อ นะ ก็ไปง้อกัน ใช่ อันนี้ถึงตอนไหนแล้วกับซาสึเกะความสัมพันธ์ตอนนี้ คือผมมาชื่อเหมือนนารูโตะ ถาม แต่ผมรู้ว่าก่อน แต่ผมไม่ใช่นารูโตะอ๋อ มันจะมีลุงขายร้านเล้งผมเองเหมือนได้เห็นชีวิตคนนู้นคนนี้ไงในเรื่องว่าถึงข้าง เป็นลุง ข้าง ขาย ตลอ รา ด เมง ใช่ก็เอาเหมือนแบบว่ามันก็จะมีพาร์ทที่แบบสูญเสียได้แล้วก็ได้รับอะไรใหม่ๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆผมรู้สึกว่ามันก็เป็นคามิโอเอชดีครับซาสึเกะกันนารูโตะเขาปล่อยเขาตีกันไปส่วนเราก็ขายราเมงดู เป็นชาวบ้านนะ มอง ชาวบ้าน เป็นชาวบ้านแล้วก็วิ่งหนีแล้วสู้กันพี่บ้านเหมือนเรื่องอะไรเรื่องอะไรดีกว่า เรื่องอะไรอ่ะไม่มีเรื่องไหนที่เหมือนเลยจริงๆไม่มีอะไร ซะหน่อย เหมือนสารคดีอ่ะว่าเล่าชีวิตไปเรื่อยๆแต่ถ้าถามว่าถึงจุดไหนแล้วใช่ไหมยังไม่ถึงกลางเรื่องเลยด้วยซ้ำน่าจะแบบจริงถ้าเกิดว่าจะมีกลางเรื่องใช่ไหมตอนนี้น่าจะแบบโอ้โหยังไม่ถึงกลางอ่ะเรียกว่า องค์แรกประมาณนั้น ไม่ถือไว้กลางคน หลอดแล้วเดินลิงก์ปะเนี่ย ใช่เลยหลอดออฟเดอะลิงอะไรเนี่ย แฮร์รี่พอตเตอร์ อยากรู้ของพี่จูเอาจริงๆว่าเหมือน เรียกว่ายังไม่ถึงกลางเรื่องแล้วกันยังอีกยาวไกลอีกยาวไกลครับ ของจูเนี่ยนะเป็นนิยายโรแมนติกนิยายโรแมนติกเรียกได้ว่าแบบว่าเป็นนิยายโรแมนติกแมสมีความตลกอ่านง่ายเข้าใจง่ายตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงแบบว่าอยู่ในช่วงกลางๆเรื่องแล้วแบบว่ายังไม่ถึงไคลแม็กซ์แต่ว่าความสนุกเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันมีอะไรให้ลุ้นให้ดูอยู่ตลอดเวลาดูโน้ตบุ๊กอะไรนี้ อะไรอ๋อโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กไงคือมันเป็น คำถามต่อไปนะ ในกองถ่ายในสมมตินักแสดงทุกคนรวมถึงแบบทีมงาน ใครมีแววเป็นสแกมเมอร์มากที่สุด ในกองถ่ายด้วยเหรอ ในกองถ่าย ผมว่าพี่จูหลอกเรียนสุดซาลาปูนนะ เออ พี่จูแบบมีความแบบว่าถ้าเล่นบอร์ดเกมกันผมรู้สึกเขาจะชนะ อ่ะ เป็นคนที่แบบว่าเรียน สแกมเมอร์หรอ สแกมเมอร์ที่สุดเหรอ ก็คงเป็นนี่ปะ ใช่ โอ้ย เพราะว่าสุดแล้วสุด เอา รุ่น แต่จริงๆปูนได้นะ ปูนแล้วปูนก็ ได้นะ พอได้ ปูนได้ ปูนก็ปูนก็ปูนแล้วพอได้ เพราะปูนได้อยู่ถ้าเป็นสแกมเมอร์ได้อยู่ ปูนเราเคยเอาแบบว่าฟูดซับกลับบ้านเอากลับไปกินต่อแล้วสแกมมันนะว่า เป็นธรรมดาธรรมดา เป็นฟูซับไม่สแกม อันนั้นเรียกโจรจ้ะ ปูก็ทำได้แต่ก็อาจจะยังไม่เนียน ไม่ได้กินอะไรเลย เฮ้ยโอ้ยทำไมพูดดิเขาก็ต้องมีพี่ดาวดิ ดูได้หลายคน ได้ จริงก็ ไอ้ปูนก็ดูจะได้เป็นแบบฟีลแบบเหมือนตาใสไง ตาใสแต่จริงๆแล้วมีแผ่นร้ายอยู่ อย่าง ข้าง ไร ใน ข้างใน แต่ว่ากระปุกก็ดูได้นะ เรียกผม ดูได้นะดูเป็นฟีลแบบว่าดูเป็นฟีลสายลับสาว ที่แฝงตัวเข้ามาในบริษัทเพื่อที่จะเอาความลับไปบอกบริษัทอื่นเป็นฟิลนั้นได้ ก็จริงส่วนต้าซานก็อาจจะ คนนั้น ต้าซานอาจจะยังพี่เต้อาจจะยัง พี่อาร์ม พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์ม พี่อาร์มดูไม่ได้พี่อาร์มดูเป็นคนดี 100% พี่อาร์มดูเป็นคนดีเกินเอาเป็นคนดีเป็นคนดี เขาเป็นคนที่พูดแต่ผมก็เชื่อพี่อาร์มแต่ สิ่งเขาจะเฉลยไงถึงเขาจะหลอกเขาก็จะเฉลยอยู่ดี เขา ต่อ ต่อนะ ในเขาบอกว่าสมมุติว่าทุกคนเป็นไฝ
กับเจอกับทีมแบบเนี้ยแล้วรู้ว่าเขาโดนหลอกแบบเนี้ยทุกคนจะ ให้อภัยไหม ให้อภัยไหม นี่ส่วนตัวก็ไม่ให้อภัยนะ นี่รู้สึกว่าถ้าสมมติพางานแต่งปุ๊บจบปุ๊บก็คือแยกเลย ไม่มีการมาติดต่อพบเจออีกเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างจะร้ายแรง ฟ้องไหม ฮะ ฟ้องไหม ฟ้องดิ เอาเรื่องถึงที่สุดไหม โอ้โหต้องติดคุกอ่ะกูไปส่งหน้าคุกอ่ะ ไปส่งหน้าคุกเลย กูไปส่งหน้าคุกแล้วกูไม่ได้แบบว่าเชิญครับกูแบบ ไม่ให้กำลังใจแม่ทีมหน่อยเหรอที่แบบรอเชียร์ลูกให้แบบว่าโอ้ย ก็ปีอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีประชากร3 คนแม่ทีม ตอนนี้เหลือคนหนึ่งตอนนี้เหลือคนเดียว ซึ่งคนนั้นตอนนี้แอคทวิตบอก slow แอคทวิต slow เดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยต่อไปขึ้นวงเล็บ race แบบ มีร้านบิลมาแล้วถ้าเป็นคุณล่ะถ้าเป็นคุณ ถ้าเจอไปใช่ไหม เป็น เหมือนกันหมดไม่มีใครให้อภัยได้หรอกถ้าแบบว่าเจอพังงานแต่งขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าถ้าเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองก็ปล่อยเขาทำไปสุดท้ายเราก็ไม่เราก็ไม่ยอมอยู่ดีอ่ะมันร้ายแรงเกินไป แต่ปล่อยเขาทำไปเราก็จะรำคาญเขาบ้างที่เขามาแบบยุ่งยากรบกวนชีวิตเราทุกวันมาหาที่คอนโดตอนดึก เฮ้ย ๆ มา ก็ ไม่ได้มาได้ที่ไหนแล้ว ห มา รือ ไม่ได้ อาจจะแบบมารอเราที่ทำงานนะ เราเขาเข้าคุกเลยนะ ต้องเอาเข้าคุก น่าสนใจน่าสนใจ มุมของปูนเรียนตามตรงแล้วก็คงไม่ให้อภัยครับเพราะว่ามันสิ่งที่ทำมันใหญ่เกินไปแล้วแบบมันเป็นงานแต่งเราด้วยครั้งหนึ่งในชีวิตอะแล้วแบบมันก็พังลงเพราะว่าจริง ๆเขาแบบว่ามีโล่อีก12 ใบอย่างเงี้ยมันก็เกินไปครับใช่ ครับก็เป็นเอกสารครับว่าไม่เหมือนกันครับเพราะว่ามันก็บอกว่าเรื่องมันร้ายแรงมากๆเกินไปแล้วก็มีทุกอย่างมันองค์รวมแล้วมันไม่ได้แน่นอน การใช้ชีวิตต่อไปมันน่าจะเป็นแผลให้กับหัวใจของเราต่อไป ฟ้องไหม ฟ้องไหม ฟ้องแม่ ไม่ ฟ้องแม่อีกแล้วเหรอ เราเล่น ฟ้องแม่อีกแล้วเหรอ ฟ้องไหมก็คงฟ้องอะไรที่เราสูญเสียหายแล้วก็ต้องแบบดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่แล้ว อ๋อ ถ้ายัดเข้าคุกได้เอาเลยไหม เอาเลย กี่ปี แล้วแต่ศาลตัดสิน เฮ้ยดันถือล้อดันแบกล้อตอนนี้ล่าสุดนะครับสำหรับใครที่กำลังติดตามอัปเดต Eyes on You Fan Con นะครับล่าสุดเมื่อกี้น้องดังลากล้อมาเรียบร้อยแล้วครับ เราไปประกอบรถ แล้วก็วางไปแล้ว ต่อ แล้วถ้าสมมติเข้ามาหลอกแบบพี่อยู่ล่ะ หลอกแบบพิวเหรอ คือเดี๋ยวเล่าในพาร์ทน็อตเพิ่มนิดนึงเพราะว่ามันก็คือเหมือนได้เห็นแล้วแหละว่าจริงๆเขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าครอบครัวเขาแล้วเขาก็ไม่ได้อยากเป็นเขาก็เลยมาเล่าทุกอย่างให้เราฟังแล้วด้วยนี่คือในกรณีนี้นะถ้าแบบพี่ แบบ เข้า พิ มา วนี่พอรับได้นะ ไม่แต่ว่ามันจะมีบางความเห็นในเน็ตนะที่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะที่ยูต้องเป็นแบบเนี้ยเพราะยูเลือกเกิดไม่ได้ แต่ถึงดูยูเลือกเกิดไม่ได้แต่ยูเลือกเป็นคนดีได้ จริง แต่ยูไม่เลือก จริง แสดงว่าเพราะว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแสดงว่าในใจลึกๆอ่ะยูต้องเชื่อว่าการที่บางทีอ่ะการเราสแกมคนอ่ะมันอาจจะเป็นทางออกที่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามองแต่แบ็คกราวด์ไม่ได้นะครับ ครับ สงสารไม่ได้ แล้วเราเข้าเป็นคุณถ้าเป็นแบบเข้าหากับยูคุณจะให้อภัยปะถ้าแบบว่าเรารู้ที่หลังว่ามันหลอกเรา เป็นผมนะจริง ๆ เห็นแต่ EP แรกแล้วว่าเขารู้อยู่แล้วว่าต้องหลอกต่อ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะทำผิดต่ออย่างที่พี่จูบอก ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ให้คนแบบนี้ ผมไม่เอามาอยู่เป็นคนข้างๆแน่ๆรู้สึกว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าจะโดนอะไรอีกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราซีเรียสจังเลย จริง ใช่ใช่ มูดเป็นใหม่ นะมุน ไม่ใหม่ มันไม่เจาะใจอะไรกันเนาะ จอดใจ ใช่ดีครับไม่ให้อภัยครับผม ๆผมก็ได้นะครับทุกคนถ้าเป็นนอนเอา เอา เข้าคุกไปเลย เอา ก็เหมือนเดิม เว้นนานสิ เอาคุกไปเลย แต่ว่าถ้าถามเรื่องความแค้นมันก็ยังไม่ได้แบบว่าเคสทีมคือมันค่อนข้างหนักสำหรับผมแบบว่าวันในงานแต่งมันหนักมาก แต่ว่าแบบ เคส อันนี้ ยู มันแบบมันโป๊แบบบ้องอ่ะมันโป๊แบบว่าแบบไปที่บ้านเขาแล้วแบบเขาไม่คิดเผื่อไว้เลยว่าจะแบบถ้าเราแอบกลับไปที่บ้านละอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะไปเจอเป็นบ้านเช่าอย่างเงี้ยมันก็ คิดตื้นๆไปหน่อย รู้สึกว่าแบบไอ้นี่ก็อาจจะเลเวลหรือแบบแบงค์ยังแบบไม่สูงแบบเลเวลไม่สูงแต่ก็คงเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันครับใช่คุณไป โดนหลอกไป250 ล้านอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่โอเคเหมือนกันนะเขาบอกว่าคนจะรักกันเขาว่าหลอกกัน250 ล้านถึงแม้สุดท้ายเขาจะคืนก็ไม่โอเคเหมือนกันเพราะมันเริ่มมาด้วยการแบบเริ่มมาด้วยการหลอกสุดท้ายก็จะพิสูจน์ยังไงก็ตามแต่แบบมันไม่ได้แล้วที่มันไม่ได้ประมาณนั้น จริง
ยังอยู่ไหมพี่ชู อยู่ตอบไปแล้วไง อ๋อขอโทษ ตอบไปแล้วตอบคนแรกเลย อ่ะต่อไป อันนี้สมมติว่าเราไม่รู้ตอนจบ อยากให้ทุกคนลองครีเอทตอนจบของเรื่องนี้หน่อย อุ้ย ผมเคยเขียนไว้ใน X เฮ้ย แต่จะพูดจริง เอา ๆ ได้โพสต์ไปโพสต์แล้วด้วยเหรอ โพสต์ไปแล้วแล้วก็ลบ อ้าว เขินเพราะเขินดูเบียว แต่ถ้าพูดจริงๆผม เดี๋ยว รู้ วัน สึก นี้ ว่า โพสต์ใหม่เลย ทิมอยู่ยอมรับความผิดของตัวเอง เขาก็ยอมรับความผิดทุกตอน โดยที่ เออ เป็นคนสารภาพอีกกับพอรู้สึกว่ารักไปแล้ว ยอมแล้วก็ไปใช้ชีวิตในคุกทำสกิป อ๋อให้เขามาชดใช้ความผิดใช่ไหม ทำสกิปจนกลับมาจนแบบว่าโอเคความผิดมลทินทุกอย่างมันโดนล้างโดยกฎหมาย จะบินแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าไปกับน้องยังรออยู่ไหมก็ให้ไปเปิดไปคิดเอาเอง ก็กลับมาได้เจอกันอีกครั้งอะไรประมาณนั้นผมก็ลืมไปแล้วว่าอะไรประมาณไหนว่าบินแล้วก็บิน สำหรับผมนะ ผมให้จบที่ EP 6 Happy Ending เลย จบแค่นั้น ให้คิดต่อเอง อ่ะ อ่ะอยู่ในยูทูบไหมของ ของนี่นะคิดว่าถ้าจบที่เลิศนะทีมติดคุก อืม แล้วก็ยูติดคุก แล้วก็ไปที่คุก เราไปรักกันในคุกอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้น้องก็ติดด้วยกันไปจบ โวยน้องติดนอนเละนะ ติดคุกแล้วก็ ตายแล้วกูบอก ไปสำนึกผิดในนี่แล้วก็เหมือนออกมาแล้วก็ขาดการติดต่อกันไปเลย แล้วก็ค่อยมาเจอกันทีหลังแล้วก็เหมือนปลายเปิดว่าเฮ้ยจริงๆความสัมพันธ์นี้มันจะถูกสานต่อหรือไม่ อ่ะอยาก หนังญี่ปุ่น ไหนญี่ปุ่นอยากให้มีซีนแบบทีมแบบ เฮ้ยผมแก้กันผมแก้กัน อ้าวจอดับ เขาปิดไฟ เอาเลย เมื่อกี้จุกดาหอมแก้มไปครับทุกคน โอเค โดนเมื่อกี้โดน จุงดาหอมแก้มกันแล้วอ่ะเหลือที่เหลือหน้ากล้องแล้วจะหอมไหม เราไปหอมแก้มมาดีกว่า 4 คน จุ่มหน่อยจุ่ม อ่ะก็อาจจะมีซีนแบบทีมนอนพิงลูกกงแล้วแบบมองแล้วแบบไม่ได้ติดต่อไปเลยแต่ว่าคนชื่อทีมที่ไหนนะทีม ทีมชื่อทีมธนิน คุณธนินมีคนมาเยี่ยมแล้วก็แบบไปดูแล้วก็กลายเป็นไปก็ยังลืมไม่ได้ เอาอาหารมื้อข้าวที่ทีมชอบไม่เหมือนเดิมอาจจะแบบไม่ได้กินข้าวด้วยกันแล้ว แต่ว่ามันก็วางไว้แล้วก็แบบทีมก็พูดด้วยอย่างดราม่าโคตรดราม่าแบบมาก เหมือนเรื่องหนังเรื่องนี้เคยดูมันลูฟแมนเคยดูปะ ๆยังไม่เคย ลูฟแมนนี่สนุกมาก ฉันดู สนุกมากลูฟแมนเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าพระเอกเนี่ยเขาเป็นเหมือนทหารเก่าแล้วคือทีเนี้ยเขาอ่ะมีลูกแล้วก็มีภรรยา แต่เขาเนี่ยไม่สามารถเขาเนี่ยไม่มีเงินมากพอที่จะทำให้ลูกกับภรรยาเขาอยู่อย่างสุขสบายได้เขาเลยสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาเลยไปปล้นแมคโดนัลล์เขาอ่ะแบบเหมือนกับว่าเขาเป็นคนฉลาดมากแล้วเก่งมากเขาจะรู้ว่าแบบตอนเนี้ยแมคโดนัลล์จะเอาเงินออกตอนนี้แล้วเอาแบบว่าเอาเซฟออกอย่างนี้เขาก็ไปปล้นแล้วเขาก็โดนจับได้แล้วเขาเลยต้องหลบหนีวิธีที่เขาหนีก็คือเขาไปซ่อนในร้านของเล่นแล้วก็ซ่อนใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเป็นเดือนหลายๆเดือน เหมือนเคยเห็นตัวอย่างดูละ เป็นเบสออนทรู เพราะจริงๆเขาไม่ใช่คนไม่ดีแต่เขาแค่แบบว่าก็ที่ไปอยู่ใน ใช่คือจริงๆเขาเป็นคนไม่ดีแหละเขาก็ปล้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไปพบรักกับพนักงานขายของนี่เป็นเรื่องจริงนะเขาทำจากเรื่องจริงไปพบรักกับพนักงานขายของเล่นแล้วก็เกิดตกหลุมรักกันเขาเนี่ยก็เลยต้องปลอมตัวในชีวิตในตอนกลางวันอ่ะเขาเลยต้องปลอมตัวแบบว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่โจรที่กำลังหลบหนีข้อหาอยู่เพื่อไปหาแฟนเขาแล้วสุดท้ายแฟนจับได้แล้วก็เลิกกันแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็เหมือนกับว่าซีสุดท้ายเดี๋ยวไปติดตาม จบแล้ว ก็ประมาณนั้นก็คือแล้วพี่โอมคิดยังไงกับทีม เมื่อกี้จบยังนะอะไรนะคุณทีมติดคุก ก็คือติดคุกคือไปว่า มาเยี่ยม แล้วก็ยังสุดท้ายออกมาจากคุกก็ยังรออยู่แต่คงแค่คิดไปเปิดว่าเขาจะยังไงกันต่อเขาคงแบบว่าไม่อยากนี่กันไปครับอะไรประมาณนี้ดูน้อยไปเหมือนกัน ผมอยากให้ Happy Ending ทุกคู่ แล้วคุณจะแฮปปี้เอนดิ้งไง คนรักกันต่อให้คน มันรักห้ามไม่ไหว ใช่ห้ามไม่ไหว นี่ก็ตามสู้ทีมมันจะเกิดอะไร ก็คนมันรอกันมาตั้งนาน อ๋อข้างเดียว นี่มันตาม ใช่ นี่มันตามซีรีส์เลย นั่นแหละก็อยากให้รักกันจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งแล้วก็ในอนาคตแน่นอนต้องมีทะเลาะเบาะแวงอะไรกันบ้างเป็นธรรมดาครับสิ่งกับฟันพวกกันอะไรก็เรื่องใหญ่ พี่เบิร์นกำลัง เข้าไป 6 7 เลิศ ต่อ ต่อนะเขาบอกว่าในซีรีส์ได้เห็นมุมมองความรักของแต่ละตัวละครไปแล้วเลยอยากรู้มุมมองความรักของพี่ๆทั้ง4 คน
ว่ามองความรักเป็นยังไงกันบ้าง ไม่จำเป็นต้องความสัมพันธ์กับคนรักก็ได้ค่ะ โอ้ย บอกความรักเป็นยังไงเหรอ ความ ความรักคืออะไร ความรักคืออะไรความรักคือ ตับไตไส้พุง กับชา ความรักคืออะไร คืออะไร คือใครมีตอบคำตอบไหมไม่มีคำตอบนี้เดี๋ยว พี่ยูก่อนเลยพี่จูก่อนเลย โอเคคือความรักเนี่ยนะ คือความรู้สึกดีๆที่เรามีให้กัน ไม่จำเป็นต้องรักกันแบบคนรัก แต่ว่าความรักเนี่ยคือเราเนี่ยให้ใจอีกฝ่ายไป โดยที่เรารู้สึกว่าเราให้ใจเข้าไปเรายินดีที่จะทำให้เขามีความสุข แล้วก็พร้อมที่จะคอยซัพพอร์ตเขาในทุกเรื่องไม่ว่าเขาเนี่ยจะต้องการมันหรือไม่ แล้วก็ความรักที่ดีคือเขาให้ใจเรากลับมา give and take ครับปูนว่าก็คงเป็นการให้โดยที่แบบว่าบางทีเราไม่ต้องคาดหวัง จริงกันให้ ใช่มันคือมันน้อยมากในโลกวันนี้แต่เขาก็คือเรียกว่า pure love ก็คือแบบว่าเราแค่แบบว่าให้ความรู้สึกดีๆไป แล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องการอะไรกลับมาหรอก แค่อยากให้เขาแบบมีความสุขแล้วก็ซัพพอร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งจริงๆความรักรูปแบบนี้เห็นได้จากแฟนคลับนะผมรู้สึกว่าจริงๆเป็นอะไรใหม่ๆ ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วผมเคยไปอ่านในหนังสือมาจำไม่ได้เรื่องอะไรเล่มอะไรเหมือนกันแต่เขาเคยบอกว่าจริงๆความรักที่ดีอ่ะคือความรักที่ไม่ได้มีแต่ให้ แต่ต้อง ได้รับด้วย ได้รับด้วย เพราะว่าคนมนุษย์แบบว่าหมายถึงว่าสัญชาตญาณของมนุษย์โดยแท้จริงอ่ะเราไม่สามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้ตลอดเวลาเราต้องเป็นคนที่ได้กลับมาด้วยบางทีแบบว่าเราทำบุญเราให้นี่บางทีจริง ๆ แล้วจุดมุ่งหมายของเราคือเราไม่ได้อยากที่จะให้เนี่ยแต่เราอยากที่จะได้บุญกลับมาเพื่อที่เราจะตายไปแล้วเราจะไปขึ้นสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย ก็จริง เออ ก็จริง เห็นไหม มีความ เห็นไหม แบบในลึกๆอ่ะในแบบว่ามัน conscious บางอย่างนะ สำหรับผมรักหนูความปลอดภัยคือที่ปลอดภัยคือที่เซฟโซนทุกอย่างไม่ว่าจะรักทางด้านไหนรู้สึกว่ามันคือทุกอย่างของความรักครับ คือเป็นความ รักแร้ก็เป็นความปลอดภัยอะไรนี้ รักแร้ ไม่คิดไม่รู้ ทาน เป็นว่า ของมาร์ค ความรักก็คิดเหมือนความรักก็เป็นความการที่เรารู้สึกดีต่อคนอื่นไม่ว่าจะเป็นน่าจะเป็นทุกๆอย่างเลยเป็นผู้คนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นอะไรก็แล้วแต่คิดเหมือนกันว่าความรักคือการให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้อยู่ฝ่ายเดียวสุดท้ายมันก็จะมีวันจบลงอยู่ดีไม่ว่าเราจะรักมากขนาดไหนสุดท้ายเราอาจจะต้องสุดท้ายมันก็มีวันจบลงครับระยะเวลามันก็มีความจบลงการจบลงอยู่ดีแต่ถ้าสุดท้ายมันทั้งสองฝ่ายมันก็อาจจะอยู่ได้นานครับ ถ้าเกิดว่ามีทั้งการให้และการรับ ใช่ อะไรเงี้ย ทั้งสองฝ่ายนะ แต่อะไรอย่างนี้มันมีความเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นรูปธรรมขนาดนั้น มันก็ไม่มีผิดมีถูกอะแล้วแต่ทุกคนอะไรเงี้ยใช่อันนี้คือของพวกเรา แต่ไม่ใช่รักแร้แน่นอน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ใช่ ใช่อ่ะประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา1:21 นาทีแล้วเดี๋ยวตอนทุ่มครึ่งเราจะลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปรวมพลกับแฟนๆที่ลงทะเบียนมาวันนี้ ครับผม วันนี้มีกี่ท่านครับ เยอะ เยอะเลยนะ หลายท่านแท็กไม่หมด ท่านขอบคุณมาก หลายท่านเยอะมากเยอะนะครับ ก็สำหรับใครที่รับชมอยู่ทางไลฟ์นะครับไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับก็อยากจะฝากซีรีส์ของพวกเรานะครับ My Romance Scammer นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ20:30นะครับเวลาไทยแลนด์นะครับก็สามารถรับชมได้ทางเจม25ครับหรือว่าถ้าสมมติว่าดูสดไม่ทันทำไงได้บ้างครับ ดูย้อนหลังได้ทาง VTV เท่านั้นนะครับ3:30ก็วันนี้นะครับวันนี้ EP 10แล้วเหลืออีกแค่ก็10-12ใกล้จบแล้วก็ฝากด้วยครับ ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมามีทุกคนหรือว่าโพสไหนก็ตามนะครับมาใส่แฮชแท็กกันครับผม by romance scammer EP 10นะครับคืนนี้ยังไงพวกเราจะเข้าไปสอบดูอ่านแน่นอนครับเพราะว่าความ ก็คอมเมนต์มา ใช่ครับ ถูกต้องครับ มันมีความหมายกับพวกเรามากๆครับฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับผม อะไรครับ ตอนนี้เราดำเนินมาถึงจะใกล้จะปลายทางแล้วนะทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บมวลทุกความ เฮ้ย รู้สึก เสื้อช็อป นะเดี๋ยว เอามา อยากจะเก็บเสื้อช็อป ไม่ใช่ จะเก็บทุกมวลความรู้สึกทุกคนคือ 9 นาฬิกาว่ะ 9 นาฬิกา 9 นาฬิกาว่ะเฮ้ยใส่เสื้ออะไรไม่ได้ ให้ หร เรา อ ไปมีความสุขพร้อมๆกันครับ ฝากช่วยที่เราสาวเห็นทุกเพลงด้วยครับผมพี่จูมีเพลงใหม่ปล่อยไปครับผม เอาเพล มี งมาก่อน วางใจครับของจูเนียร์มาร์คมี รักหลอก ครับ ของโอปูนครับแล้วก็มีให้ได้รับนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง GMTV Records ครับผม ครับตอนนี้พวกเราก็ขอตัวไปดู อีกนิดนึง เอ้ย พรุ่งนี้มีกิจกรรมไลฟ์กันที่ อ๋อใช่ อ๋อใช่ครับ นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา4คนจะไปเจอกันที่แฟนิวัลนะครับ 3 โมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใครที่อยู่หน้างานก็สามารถรับชมเราสดๆได้หรือว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกรับชมสดๆนะครับก็สามารถดูได้ทางแอปแดงถูกไหม ค่ะ ของ GMTV ถูก ค ต้ รั อบ ง ผมครับก็ฝากด้วยครับพรุ่งนี้มี Festival GMTV My Romance Scammer ครับผมฝากด้วยครับ เจอกันครับผม เจอกันครับบ๊ายบายครับ โอ้โห